제가 작년에 태국에 왔었습니다. ข้าพเจ้ามาเยี่ยมครั้งก่อนนะครับเป็นปีที่แล้วนะครับ 얼굴이 익은 성도님들도 계시고 낯선 성도님들도 계십니다. แม้เคยเจอกันก็มีนะครับแต่ไม่ได้เจอกันก็มี 저는 이번에 요나서를 준비하였습니다. ข้าพเจ้าเตรียมไว้เป็นฉบับโยนานะครับ 요나서 1장을 보겠습니다. ให้เราไปดูโยนานะครับ 우선 요나서 1장 1절부터 11절까지 줄거리를 말씀드리겠습니다. ก็จะให้ที่ฉบับโยนานะครับ 여호와의 말씀이 예, 1절에 보면은 여호와의 말씀이 아미떼야를 요나에게 임했습니다. ข้อที่หนึ่งว่าพระชนะของพระยาเวห์ถึงโยนาผู้ใช้ของอามิไทยนะครับ 2절에 보면은 하나님은 요나에게 일어나서 느니웨로 가 외치라고 하였습니다. แล้วข้อที่ทรงกล่าวว่านะครับจงลุกขึ้นไปยังเมืองนีโนเวและประกาศต่อเมืองนั้น 왜냐하면은 악독이 하나님 앞에 상달되었기 때문입니다. ความชั่วช้าของเมืองนั้นได้ขึ้นมาถึงเมืองพระบาทของพระเจ้าแล้วนะครับ 3절에 요나는 일어났습니다. ก็ที่สามก็โยนาก็ลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ 예, 그러나 여호와의 얼굴을 피하기 위하여 일어났습니다. เขาลุกขึ้นแต่เขาจะห่างไกลจากพระเจ้านะครับ 다시스로 도망가기 위하여 일어났습니다. เขาจะไปเมืองสวนานะครับคือเมืองตาซิสนะครับ 요바로 내려가 배를 타기 위해서 일어났습니다. เขาจะลงไปที่โยปานะครับอยากจะทางเรือนะครับ 4절에 보면은 여호와께서 큰 폭풍을 일으켜 배가 깨지게 되었습니다. ก็ข้อที่สี่ว่านะครับมีพายุขึ้นนะครับเกือบจะแตกเป็นเรือนะครับ 5절에 사공들을 두려워 각각 자기 신들에게 기도했습니다. และที่เป็นอยู่ในเจ้าหน้าที่ในเรือนั้นเขาจะเรียกพระของเขานะครับ 배를 가볍게 하려고 물건들을 바다에 던졌습니다. เขาก็ทิ้งในของต่างๆที่เรือนั้นเพราะว่าจะรอดนะครับ 그러나 요나는 배 밑층에 내려가서 누워서 깊이 잠들었습니다. แต่โยนานั้นจะอยู่ใต้เรือนะครับแล้วก็เขานอนหลับอยู่นะครับ 6절에 선장이 요나에게 자는 자여 어찌함이냐 일어나라 깨웠습니다. หัวหน้าเรือนั้นจะเรียกให้โยนาว่าทำไมคุณจะนอนที่นี่จงลุกขึ้นนะครับ 그러면서 내 하나님께 구하라고 외쳤습니다. ก็ตามที่เขาบอกว่าขอทูลขอพระของคุณนะครับ 7절에는 큰 폭풍이 일어난 원인을 알 수가 없어서 제비를 뽑았습니다. แต่ไม่รู้จะสาเหตุที่พายุขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วเขาจะเลือกตั้งไว้นะครับ 큰 폭풍이 요나로부터 왔다는 사실을 알게 되었습니다. ก็เขาจะรู้ว่าพายุขึ้นเป็นเกี่ยวข้องกับโยนานะครับ 무리들이 요나에게 충했습니다. ก็หลายคนทั้งหลายจะถามกับโยนานะครับ 내 생업이 무엇이냐? มืออาชีพอะไรบ้างครับ 내가 어디서 왔느냐? ท่านมาจากไหน 내 나라가 어디냐? ประเทศของท่านอยู่ที่ไหนเนี่ย 어느 민족에 속했느냐? ก็ท่านเป็นชาวชาติอะไรบ้างครับ 9절에 요나는 나는 히브리 사람이요 ก็ที่เขาว่าข้าพเจ้าเป็นชาวยิว 하늘의 하나님 여호와를 경외하는 자라고 대답했습니다. ยังเกรงพระยาเวห์พระเจ้าแห่งภาษาวรรณนะครับ 10절에는 내가 어찌하여 그렇게 행하였느냐? 요나는 책망을 받습니다. ก็โยนาจุงทุกคำนี้ว่าทำไมท่านจึงทำเช่นนี้ 또한 어떻게 하여야 바다가 잔잔해지겠느냐 추궁을 받습니다. ทำยังไงได้ที่
ที่ทะเลเงียบ 태국과 라오스 성도님들, 요나는 왜 하나님 말씀에 불순종했을까요? ข้าพเจ้าจะถามกับพี่น้องที่ทางเราวและทางไทยนะครับทำไมโยนาไม่เชื่อฟัง 느니웨는 이스라엘을 잔인하게 괴롭힌 원수 나라요, 아수르의 수도입니다. พูดถึงที่นิโนเวนั้นเมืองหลวงของอัสซีเรียนะครับคือว่าเขาเป็นน่ากลัวจริงนะครับ 요나의 눈에는 느니웨가 구원받을 자격이 없다라고 생각했습니다. คือสายตาของโยนานั้นคิดเห็นว่านิโนเวนั้นไม่มีอึงานใครที่ได้รับความรอดนะครับ 마땅히 지옥에 갈 사람들이라고 เขาจะ 생각했습니다. ควรจะตกไปนรกอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นความคิดของโยนานะครับ 저 원수들에게 말씀을 전하니 차라리 사명을 버리고 내가 땅끝까지 도망치겠다라고 생각했습니다. เขาคิดใจแล้วว่าถ้าเราประกาศให้กับพระวจนะของพระเจ้าให้กับนิโนเวนั้น เราทิ้งการเลือกของพระเจ้าและหนีไปแผ่นดินสุดปลายทาง 요나는 하나님의 마음보다 자신의 상처와 민족적인 감정을 더 앞세웠던 것입니다. คือว่าหัวใจของโยนานะครับเขามีส่วนตัวและคือมีความคิดของส่วนกลางในเช่าอยู่ต่อหน้าเขานะครับ 오늘날 우리 안에도 이런저런 이유로 내가 정해놓은 편견이 있을 수 있습니다. แม้ปัจจุบันนี้นะครับเราคิดใจแล้วว่าอันนี้นู้นนั้นนี้สรุปใจอย่างนี้ก็มีนะครับ 우리 안에 순종하지 못하는 다시스가 있을 수 있습니다. คือว่าชีวิตของเราเองนะครับมีบางอย่างที่ไม่เชื่อฟังเหมือนอย่างที่เมืองตาซิสนะครับ 이 요나의 모습을 거울 삼아서 오늘 주시는 말씀을 묵상해 보자 합니다. ก็วันนี้จะพูดถึงที่โดยทั้งชีวิตของภาพที่โยนานั้นให้เราสังเกตเปรียบเทียบดูกับชีวิตของเราเองนะครับ 저는 첫 번째 시간으로서 일어나 외치라라는 주제를 삼았습니다. เขาพูดถึงว่าข้อแรกนะครับจงลุกขึ้นและกล้าวเลย 하나님 요나에게 일어나서 외치라고 말씀했습니다. พระเจ้าจะตรัสกับโยนาว่าจงลุกขึ้นเธอและประกาศให้ต่อไป 왜냐하면은 니느웨의 약독이 하나님 앞에 상달되었기 때문입니다. ความชั่วช้าของเมืองนิโนเวนั้นเต็มไปด้วยชั่วช้านะครับ 그러나 요나는 그 하나님의 사명을 잃은 채 영적으로 깊이 잠들어 있었습니다. แต่โยนานั้นเขาทิ้งการเลือกของพระเจ้าและเขาจะรับไปที่ตามไฟวิญญาณของเขาคือหมายความว่าชีวิตนั้นตกต่ำนะครับ 요나는 분명히 일어났습니다. ก็โยนาก็ลุกขึ้นจริงนะครับ 겉으로 보기에는 일어난 것처럼 보였습니다. ก็คือภายนอกที่เขาจะลุกขึ้นแล้วก็จริงนะครับ 그러나 하나님의 말씀에 순종하기 위하여 일어난 것이 아니었습니다. เขาลุกขึ้นแต่ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ 하나님의 얼굴을 피해 불순종하기 위해 일어났습니다. เขาจะหนีจากพระเศียรของพระองค์และเพื่อให้ไม่เชื่อฟังแล้วก็ลุกขึ้นนะครับ 다시스로 도망가기 위해서 일어났습니다. เขาหนีไปเมืองดาซัสนะครับ 욕바로 내려갔더니 마침 다시스로 가는 배가 ก็ 있었습니다. พอดีเขาจะลงไปที่โยบานะครับแต่มีเจอที่เรือนั้นที่ไปเมืองดาซัสนะครับ 요나는 이방 사람들과 함께 한 배에 탔습니다. เขานั้นจะร่วมกับคนที่ไม่เชื่อนะครับ 우리 삶에도 무언가를 결단하고 일어날 수도 있습니다. ก็เช่นเดียวกันชีวิตของเราบางอย่างที่เราต้องตัดสินใจเองและเกิดขึ้นนะครับ 나의 계획과 나의 성공과 나의 안위를 위해 새벽같이 일어날 수 있습니다. เพื่อให้เราสำเร็จหรือเพื่อให้สงบของตัวเองและยืนขึ้นนะครับ 그러나 그 일어나서 걸어가는 방향이 하나님과 정반대일 수 있습니다. แต่บางครั้งเลือกทางของเรานะครับ
อาจจะเป็นธรรมที่ตรงข้ามกับพระเจ้านะครับ 요나의 일어남은 불순종의 시작이었습니다. คือว่าการลุกขึ้นของโยนานะครับเริ่มต้นเป็นไม่เชื่อฟังนะครับ 하나님 요나에게 일어나 니느웨로 가서 외치라고 했습니다. คำตรัสของพระเจ้านะครับกับเขาว่าจงลุกขึ้นเถิดนะครับแล้วก็ไปเมืองเนโนเวและให้ประกาศเข้าประเสริฐ 니느웨의 약독이 하나님 앞에 상달되었기 때문입니다. เพราะว่าอะไรนะครับความชั่วช้าเต็มไปด้วยในเมืองเนโนเวนะครับเรื่องนั้นจะถึงมาต่อหน้าพระเจ้านะครับ 하나님 앞에 상달되었다는 뜻은 ก็พูดถึงว่าถึงมาพระองค์นะครับ 땅에서 어떤 일이 일어난 일이 하나님 앞에 하나님 보좌에 이르렀음을 뜻합니다. เพราะเรื่องนั้นก็ขึ้นในโลกนี้นะครับแต่เรื่องนั้นจะพระเจ้าจะทราบแล้วนะครับ 그래서 하나님이 어떤 일을 하기 시작했다는 เพ 뜻입니다. ราะพระเจ้าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เริ่มต้นแล้วนะครับ 그러니까 출애굽기 2장 23절을 보면은 ในโอภายบทที่2ข้อ23ว่านะครับ 이스라엘 자손이 그 고된 노동으로 말미암아 부르짖는 소리가 하나님께 상달된지라라고 기록되어 있습니다. เรื่องนั้นเป็นคำทูลขอพระองค์นะครับเพราะว่าชาวอิสราเอลนั้นทำงานเป็นนานมากและเขาจะแสดงออกต่อหน้าพระเจ้านะครับ 백성들의 부르짖음이 하나님께 상달되었을 때 하나님은 구원의 도구로 모세를 세우셨습니다. การทูลขอของชาวอิสราเอลนั้นถึงพระเจ้าแล้วนะครับพระเจ้าจะใช้ชีวิตของโมเสสนำให้ชีวิตของชาวอิสราเอลนะครับ 니느웨의 약독이 하나님 앞에 상달되었을 때 하나님은 심판의 도구로 요나를 세우셨습니다. ความชั่วช้าของเมืองนีโนเวเต็มไปด้วยแล้วเรื่องนั้นจะถึงมาพระเจ้านะครับ 니느웨 사람들은 자신들의 잔인함과 우상 숭배가 죄인 줄 모르고 살았습니다. แม้แต่อยู่ในเมืองนีโนเวนั้นเขาจะไว้กับบุคคลโลภและต่างๆที่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ 요나는 먼저 그들의 행위가 하나님 앞에 숨김없이 드러났음을 외쳐야 했습니다. แท้จริงคือมีหน้าที่ของโยนานะครับให้กล่าวกับนีโนเวต้องและให้ประกาศเข้าประเสริฐของพระองค์ให้แก่เขานะครับ 심판이 임박했다. ก็ว่าใกล้จะถึงมาเป็นความพินาศของพระเจ้าแล้วนะครับ 너희가 돌이켜 จงกลับใจใหม่ 살기를 원하신다. นี่คือเป็นคำตรัสของพระองค์ 하나님께서 나를 이 먼 곳까지 보내신 이유는 พระองค์ส่งมาถึงเมืองนีโนเว 너희를 즉시 멸망하지 않고 회개할 기회를 주시기 위함이다. สาเหตุที่ให้มีโอกาสจากเมืองนีโนเวนั้นจะกลับใจและให้มีชีวิตนะครับ 지금 돌이켜서 하나님 앞에 부르짖으라. วันนี้นะครับวันนี้ต้องทูลขอพระองค์ต่อไปนะครับ 즉 요나의 외침은 죄에 대한 두려움과 하나님의 자비로 인한 살 길을 동시에 외쳐야 했습니다. ก็คำกล่าวของโยนานะครับคือว่าเขาที่เป็นทูลขอชีวิตของเขาและคำตรัสของพระองค์ให้แก่เขาด้วยนะครับ 태국과 라오스 땅에 우상 숭배가 가득하고 영적 악독이 만연해 있습니다. ก็ปัจจุบันนี้นะครับข้าพเจ้าเห็นด้วยว่าเมืองเราและเมืองไทยนั้นมีลูกเคารพมีต่างๆนี้เต็มไปด้วยนะครับ 그 우상 숭배와 영적 악독이 하나님 앞에 상달되어 있습니다. เรื่องนั้นจะพระเจ้าจะทราบแล้วนะครับ 4절부터 11절을 묵상하겠습니다. คือว่าตั้งแต่ข้อที่4ถึง11นะครับ 하나님께서 큰 바람을 바다 위에 내리게 하셨습니다. ก็คือว่าพายุในขึ้นในทะเลนะครับ 폭풍이 일어나서 배가 깨지게 ก็ 되었습니다. เหมือนที่ทุกแตกในเรือนะครับ 이 모든 상황을 주도하시는 분이 하나님이심을 보게 ส 됩니다. ถานการณ์นั้นทุกอย่างที่คุ้มครองในพระหัตถ์ของพระองค์นะครับ
이제 하나님의 사람이 외치지 않자 사공들이 외칩니다. ในเวลานั้นจริงๆนะครับคนของพระเจ้านั้นต้องทูลของพระเจ้านะครับแต่เขาไม่ได้พูดอะไรแต่เจ้าหน้าที่ที่ในเรือนั้นจะเขาเรามีประกาศนะครับทูลขอนะครับ 사공들이 각각 자기의 신을 부르며 기도합니다. เขาทูลขอปลาของเขาเองนะครับและกลัว 배를 가볍게 하려고 물건들을 바다에 던졌습니다. อย่างนั้นมีของต่างๆทิ้งไหนอยู่บนทะเลนะครับเพราะเขาเบาลงน้ำหนักของเรือนะครับ 그러나 요나는 배 밑층에 내려가서 깊이 잠이 들었습니다. แต่โยนานั้นอยู่ใต้เรือและนอนไปลึกนะครับ 정작 기도해야 할 요나는 누워서 깊이 잠들어 있었던 것입니다. แท้จริงเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้วเขาต้องอธิษฐานกับพระเจ้านะครับแต่เขานอนหลับไปอยู่ใต้เรือนะครับ 이제는 하나님의 사람이 외치지 않자 선장이 외칩니다. คือว่าคนของพระเจ้ายังไม่ทูลขอกับพระเจ้านะครับดังนั้นหัวหน้าของเรือนั้นจะกล่าวนะครับ 자는 자여 어찌함이냐 일어나서 내 하나님께 구하라. แล้วจะบอกกับโยนาว่าคนที่นอนหลับไปเธอทำไมจงลุกขึ้นทูลขอพระเจ้า 혹시 하나님이 우리를 생각하사 망하지 아니하시리라. คือว่าพระเจ้าจะเมตตากับเราหรือเปล่านะครับ 사공들의 이 재앙이 누구로부터 왔는지 알아보고자 했습니다. คือว่าเจ้าหน้าที่ในเรือนั้นจะว่าสาเหตุจะเกิดขึ้นยังไงและหาสาเหตุล่ะครับ 제비를 뽑자고 제안합니다. คือว่าเขาจะต้องเลือกไว้นะครับ 큰 폭풍이 요나 때문에 왔다는 사실을 알게 됩니다. เขาทุกคนจะทราบได้เลยว่าการพายุขึ้นเป็นเกี่ยวข้องกับชีวิตโยนานะครับ 무리들이 요나를 추궁합니다. ก็หลายคนทั้งหลายจะถามให้กับโยนาว่า 내 성읍이 무엇이냐? 내가 어디서 왔느냐? 내 나라가 어디냐? 내 어느 민족에 속했느냐? เจ้ามีเมืองชื่ออะไรเจ้ามาจากไหนชาติไหนและตระกูลไหน 제가 듣기로는 태국과 라오스 성도님들은 이렇게 물어보는 것을 좀 싫어한다라고 들었습니다. 요나는 대답합니다. 나는 히브리 사람이요. ก็โยนาจะตอบให้กับเขาว่าข้าพเจ้าเป็นชาวฮิบรู 하늘의 하나님 여호와를 경외하는 자다라고 소개합니다. เขาจะยำเกรงพระยาเวห์และยำเกรงพระยาเวห์และพระเจ้านะครับ 그러나 요나의 입술의 고백과 삶의 순종이 일치하지 않음을 역설적으로 보여주고 있습니다. คือเรื่องนั้นที่ให้เราสำแดงออกนะครับการปากของโยนาและการเชื่อฟังของเขาเป็นไม่ตรงกันนะครับ 그의 행동은 도망자였습니다. คือว่าการกระทำของเขาเป็นเหมือนคนนี้นะครับ 무리들로부터 크게 내가 어찌하여 그렇게 행하느냐라고 책망을 받습니다. เขาจะมีคนที่เดือนว่าทำไมทำอย่างนี้ 어떻게 하여야 바다가 잔잔해지겠느냐고 추궁을 받습니다. แล้วก็ทำยังไงได้ที่จะเป็นพายุสั่นหมอก 성도들이 일어나서 세상 사람들을 향하여 외치고 선포해야 하는데 แท้จริงเรื่องที่มีหน้าที่ของคริสเตียนให้เพื่อชาวโลกต่อไปนะครับ 성도들이 두 손 놓고 잠자고 있을 때 แล้วก็มีหน้าที่ของคริสเตียนจะทิ้งให้ทุกอย่างและลงรับไปนะครับ 세상 사람들로부터 비웃음과 책망과 추궁을 받습니다. ก็พูดถึงว่าชาวโลกที่โจมตีให้เยื่อเย้ยเราและให้ทำอะไรบางอย่างนะครับ 요나는 사명을 잃어버린 영적 무감각과 나태함을 보여주고 있습니다. คือว่าชีวิตของโยนาเป็นทิ้งของการเลือกของพระเจ้าและเขาไม่มีการไล่ที่ตนใจจากพระเจ้านะครับ 성도들이 외치지 아니하면은 돌들이 외칩니다. ถ้าคริสเตียนไม่ได้ทูลขอและกล่าวนั้นหินก่อนที่กล่าวนะครับ 요나는 배 밑층에 깊이 내려가서
깊이 잠들어 있었습니다. อยู่นะในเวลานั้นก็อยู่นะใต้เรือและนอนหลับอยู่นะครับ 하나님의 사명을 잃어버린 자의 모습은 이와 같이 영적으로 누워있거나 잠들어 있는 자와 같습니다. นี่เป็นสภาพของคนที่เลือกของพระเจ้านะครับ และเขาในเหมือนไฟวิญญาณของเขาเป็นนอนอยู่นะครับ 영적인 침체와 잠에서 깨어나는 유일한 방법은 เราออกจากที่ชีวิตญาณตกต่ำนะครับ 하나님의 말씀을 듣고 일어나 사명의 자리로 돌아가는 것입니다. เราจะฟังสุรเสียงของพระองค์และเราโยนกลับมาการเลือกของพระองค์ในจุดนั้นนะครับ 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라는 사명을 주었습니다. ก็ท่านทั้งหลายจงออกไปทุกเผ่าชาตินะครับและให้สั่งสอน 아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 베풀라는 사명을 주었습니다. พระบิดาและพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นให้บัพติศมานะครับ 내가 너에게 분부한 모든 것을 가르쳐 지키게 하라라는 사명을 주었습니다. เจ้านี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับคุณท่านแล้วทุกอย่างที่สั่งสอนให้กับทุกชาวชาตินะครับ 오늘날 교회가 제 역할을 못할 때에 세상에 오려 교회를 비웃고 책망하면서 하나님의 음성을 대변하는 것입니다. อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้านะครับไม่ได้ทำตามและไม่ได้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องนะครับทั้งนั้นโลกก็เย่อเย้ยเราและเย่อเย้ยเราและบางอย่างที่เป็นตัวแทนคำตรัสของพระองค์ให้แก่เราด้วยนะครับ 한 사람의 불순종이 모든 사람을 죽음으로 몰아갈 수 있습니다. คือถ้ามีคนหนึ่งคนของคริสเตียนนะครับเขาไม่เชื่อฟังนี้นำให้หลายคนที่กำลังจะไปทางใต้นะครับ 한 사람의 불순종이 교회에 ทางความ 많은 어려움을 줄 수 있습니다. คือว่ามีคนหนึ่งที่ไม่เชื่อฟังนั้นต้องอิทธิพลให้กับทั้งคริสตจักรนะครับ 지역 교회가 사라질 위기에 처해 있어도 사명을 잃은 요나처럼 영적으로 잠들어 있을 수 있습니다. อาจจะเป็นคริสตจักรของพระเจ้านะครับก็กำลังนอนหลับอยู่ในตามไฟวิญญาณนะครับเหมือนที่ชีวิตของโยนาและเขาไม่สนใจอะไรเลยนะครับ 우리는 하나님의 얼굴을 피하고 있지는 않습니까? ท่านทั้งหลายและข้าพเจ้าเองนี่เราจะหนีจากพระเสียงของพระองค์หรือเปล่า 우리는 욕바와 다시스로 도망가고 있지는 않습니까? ชีวิตของเราเนี่ยนั้นนะครับกำลังจะลงไปที่โยปาและไปเมืองทาซัสหรือเปล่า 우리는 배 밑창에서 잠을 자고 있지는 않습니까? เรานั้นจะอยู่ใต้เรือนั้นจะกำลังจะนอนหลับอยู่หรือเปล่านะครับ 주님은 우리의 중심을 보십니다. พระเจ้าจะมองเห็นเป็นภายในชีวิตของเรา 하나님이 지금 나를 보고 계신다는 의식 속에 살아가야 합니다. ชีวิตของเรานั้นจะรู้สึกทุกเวลาพระองค์ทรงมองเราอยู่นะครับ 코람데오 즉 하나님 앞에서의 신앙이 필요합니다. การความเชื่อของเราเหมือนที่เป็นโครัมเดียวนะครับคือความหมายว่าต่อหน้าพระเจ้านะครับ 나를 향한 하나님의 세밀한 음성에 귀를 기울여야 합니다. เราต้องจงฟังดูดีสุรเสียงของพระองค์มาถึงเรานะครับ 주님은 우리에게 일어나 외치라고 하십니다. พระองค์ทรงสั่งให้กับเราว่าจงลุกขึ้นเถิดและประกาศ 태국과 라오스의 잃어버린 영혼을 향해 일어나 외치라고 말씀하십니다. ให้เราทุกอย่างนั้นจงลุกขึ้นเถิดนะครับก็ต้องไปที่คนที่เสียหายด้านไฟวิญญาณนะครับ 우리는 하나님의 말씀에 순종하여 일어나 외치고 있습니까? ฉะนั้นเราต้องตรวจตัวเองว่าเราเหมือนที่ทำอย่างนี้ไหม 성도들이 외치지 아니하면 돌들이 외칩니다. ถ้าเราไม่มีความกล้านะครับดังนั้นหินก้อนตัวแทนเรานะครับ 세상 사람들로부터 비난과 조롱과 추궁을 받습니다. ก็คนโลกนี้นะครับเย่อเย้ยเราและใส่ร้ายเรานะครับ 이곳에 컨텐 교회가 있었느냐? คือบอกว่า
ทีนี้มีคริดจักรมีไหม 이곳에 똥상교회가 있었느냐? นี่สถานีนี้เป็นคริดจักรทุ่งสว่างมีไหม 죄와 고통 속에서 신음하는 택과 라오스의 영혼들이 있습니다. ตอนนี้นี่มีหลายคนทั้งหลายอยู่ในความทุกข์และความบาปนั้น จะมีหลายคนทั้งหลายนะครับ 그 부르짖음이 하나님께 상달되고 있습니다. คือว่ากรรมเคล้าของคนบาปและต่างๆนั้นถึงมาพระเจ้าแล้วนะครับ 우리는 영적으로 누워 있습니까? เราเป็นยังนอนอยู่ในด้านฝ่ายวิญญาณหรือเปล่านะครับ 우리는 영적으로 잠을 자고 있습니까? เพราะว่าเราจะอยู่นั่งอยู่ในด้านฝ่ายวิญญาณหรือเปล่า 하나님은 태국과 라오스 성도들에게 일어나라고 하십니다. พระเจ้าตรัสว่าคริสเตียนในไทยและเราจงลุกขึ้นนะครับ 하나님은 태국과 라오스 성도들에게 외치라고 하십니다. และจงประกาศให้คนที่เสียหายในความเชื่อนะครับ 죄에 대하여 의에 대하여 심판에 대하여 세상을 책망하라고 하십니다. คือคำกล่าวนั้นจะเพื่อให้ความบาปเกี่ยวข้องกับความบาปและความชอบธรรมและพิพากษาและเตือนให้โลกนะครับนี่มีเป็นหน้าที่ของเรา 죄에 대하여라면 저희가 나를 믿지 아니하며 คือว่าคือพูดถึงเกี่ยวข้องกับความบาปนั้นจะเราไม่เชื่อฟัง 예수님을 믿지 않는 것이 죄입니다. คือว่าความบาปคือยิ่งใหญ่คือเราไม่เชื่อพระเยซูนะครับ 믿지 않는 죄 때문에 지옥에 갑니다. ทำไมคนทั่วไปจะตกไปนรกนั้นเขาไม่เชื่อนะครับ 예수님이 2000년 전에 이루신 십자가의 삶을 믿으면 천국 갑니다. คือว่าเราจะไปสวรรค์ได้ที่พระเยซูคริสต์สิ่งประชนใน 2,000 ปีแล้วนะครับและเราเชื่อกันพันธกิจของพระองค์รับใช้เรานะครับ 의에 대하라 하면 내가 아버지께로 가니 너희가 다시 나를 보지 못하며 ส่วนเรื่องความชอบธรรมคือเพราะเราจะไปหาพระบิดาและพวกท่านจะไม่เห็นเราอีกต่อไป 세상 사람들은 율법을 잘 지키는 것을 의라고 생각합니다. ส่วนมากเรามนุษย์จะคิดเองว่าเราทำตามพระราชบัญญัติธรรมบัญญัตินั้นเป็นชอบธรรม 세상 사람들은 예수님을 죄인이라고 십자가에 못 박았습니다. คือว่าคนโลกนี้นะครับพระเยซูเป็นคนบาปและให้ทุกข์ไม่กางแขน 그러나 하나님께서는 예수님을 죽은 자 가운데 살리셨습니다. แต่พระเจ้าทรงช่วยพระเยซูให้รอดพ้นจากความตายนะครับ 하늘로 올리시고 하나님 우편에 앉아 계십니다. พระเยซูขึ้นไปฝ่ากันและนั่งที่พระบัลลังก์ของพระองค์ทางขวานะครับ 아버지께로 돌아간다는 자체가 죄가 아무런 죄가 없다는 뜻입니다. เขาพูดถึงพระเยซูคริสต์กลับไปหาพระสวรรค์นั้นไม่มีบาปนะครับนี่ความหมาย 진짜의 의로움은 참 의로움은 오직 하나님께로부터 오는 것입니다. ความชอบธรรมที่แท้นั้นนะครับต้องมาจากพระเจ้าอย่างเดียวนะครับ 의로움을 완성하신 분이 예수님 뿐입니다. เพราะว่าความสำเร็จความชอบธรรมของพระเจ้านั้นเป็นพระเยซูเท่านั้นนะครับ 심판에 대하라는 이 세상 임금이 심판을 받았음이니 ส่วนเรื่องการพิพากษาคือเพราะผู้ทรงครอบครองโลกนี้ทุกพิพากษาแล้ว 사탄과 세상 권력은 예수님을 십자가에 못 박았습니다. คือมีอำนาจของมารซาตานและโลกนี้นั้นทุกพระเยซูไม่บังคับ 자신들이 승리했다고 말하고 있습니다. และพวกเขากล่าวเองว่าเราชนะแล้ว 그러나 하나님께서 죄가 없으신 예수님을 사흘 만에 แต่ 살리셨습니다. พระเจ้าจะช่วยพระเยซูไม่มีบาปนะครับแล้วก็วันที่3ขึ้นจากความตายนะครับ 예수님의 부활은 죽음의 권세를 완전히 깨뜨려 버렸습니다. การพ้นผูของพระเยซูนั้นทุกบังคับอำนาจของความตายนะครับ 세상 사람들은 예수님을 죽이려고 신덫에
오히려 사탄이 심판을 당하게 된 ก็ 것입니다. พูดถึงที่ชาวคนทั่วไปคนโลกทั่วไปอยากจะทุกความทุกขาพระเยซูนะครับแต่มารซาตานเข้ามาเทนพระเยซู